อัลโหลสวัสดีค่ะอีกซี่ใช่ยังอีกซี่โอเคปะก็อยากจะบอกนะ อยากจะส่งไลน์อะไรมานะ ก็ส่งข้อความแบบดีๆเลยนะฮะเพราะว่าไม่อยากจะเสียอารมณ์ไม่อยากจะตอบกับคนปากด็อกใช้คำที่ดีนะปากด็อกนะฮะใช้คำที่ดีเลยว่าปากด็อกไม่อยากใช้คำที่ปากคุณคงรู้นะฮะว่าคืออะไรด็อกใครไม่รู้บ้างก็ควายมากเลยอะบัฟฟาโลขอโทษค่ะใช้บัฟฟาโลก็แล้วกันนะก็ระวังไว้นะฮะกับพวกที่ชอบด่าคนอื่นระวังถ้านินทากลับก็ระวังจะสะดุ้งเป็นแถวนู่นเลยไม่เป็นไรถ้าเขานินทานไปเราจะได้ดังโอเคปะจบปะ